แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับเดี๋ยวปิดฝาก่อนแล้วก็เปิดไฟโอ้เสร็จแล้วเห็นไหมครับทุกคนเจ๋งเลยว้าวนิ่มด้วยว้าเจ๋งเลยโอ้โหจริงๆเลยเดี๋ยวเอาเลยแล้วว้าวกิมปับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับมาตักสวัสดีครับทุกคนผมอยู่เกาหลีนะครับก่อนที่ดูวิดีโอคลิปอย่าลืมกดไลค์กันนะครับลุงอยู่เข้าครัวพากินตอนที่ผมอยู่ที่เมืองไทยก็ตอนเช้าผมก็กินทุกวันเลยนะครับหมูปิ้งข้าวเหนียวนะครับวัตถุดิบที่ทำอาหารวันนี้นะครับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับแล้วก็คิมปับด้วยนะครับเดี๋ยวเริ่มแรกก็หมักหมูก่อนนะครับหมักหมูก็ทำซอสก่อนนะครับทุกคนสลักผักชีด้วยแล้วทุกคนอย่าลืมนะครับก่อนที่ทำก็ต้องอันนี้นะครับไม้จิ้มก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับทุกคนล้างแล้วเทน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะโอเคใส่เลยก็จะบักหมูนะครับนี่คือหมูสับนะครับ400 กรัมนะครับ400 กรัมไปดูเลยอุ้ยคนละไม่ตกใจหมดเลยใส่ไปเลยเนาะโอเคนะครับน้ำมันหอยประมาณ1 ช้อนโอเคเนาะซีอิ๊วนะครับโอเคซีอิ๊วก็ประมาณ1 ช้อน1 ช้อนครึ่งก็ได้โอเคเนาะเดี๋ยวเลยนะครับโอเคเนาะโอเค1 ช้อนน้ำตาลก็ช้อนครึ่งนะครับเป็นมันก็ประมาณครึ่งช้อนนะครับแค่นี้ก็พอละครึ่งช้อน1 2 3 ช้อนพอแล้วช้อน1นี่นิดเดียวติดไว้ก่อนแล้วก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับทุกคนทิ้งไว้นะครับโอเคเนาะเก็บไว้แป๊บเดียวก็นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำข้าวเหนียวนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เมื่อวานแช่น้ำไว้แล้วนะครับทุกคนหมดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับเดี๋ยวปิดฝาก่อนแล้วก็เปิดไฟกันนะครับมันต้องทำมายาวๆนะครับลองเรียบเลยแล้วก็ตัดยาวๆเลยถ้าไม่พังนะครับทุกคนเรียบร้อยแล้วครับเครื่องในกิมปัมนะครับก้อนปิ้งนะครับทุกคนโอเคนะว้าวปิ้งนะครับแล้วก็ไม่จิ้มนี่นะครับโอเคเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนโอเคเร็วจะปิ้งหมูนะคะหมูปิ้งเลยน่ากินจริงเลยปิ้งอันนี้ก็เส้นยาวๆก็ทำให้กิมปัมนะครับเพื่อที่จะทำกิมปัมว้าวหมูปิ้งว้าวหมูปิ้งจริงๆเลยโอเคเราก็นะครับโอ้เสร็จแล้วเห็นไหมครับทุกคนเจ๋งเลยว้าวนิ่มด้วยว้าวเจ๋งเลยโอ้โหจริงๆเลยเดี๋ยวเอาเลยรสอันนี้ตัวไหนเพื่อที่จะกินอันนี้เขาเนี่ยโอเคนะครับเขาอยู่มากอ่ะเขาอยู่มากจริงๆเลยโอ้สุดยอดเลยว้าใส่น้ำมันงา1 ช้อนเกลือหาด้วยโอเคทำไมดูดีนะครับโอเคนะครับโอเคโอ้ยร้อนฮอนโอ้ยร้อนโอ้ยร้อนจริงๆครับโอ้ยร้อนเย้โอ้ทำไมทีนี้เค็มอ่ะที่อ่อนๆอ่ะ뭐지? โอ้โหยังไงก็หมูปิ้งนะครับทุกคนพังแล้วเดี๋ยวโอเคผมเขียนว่าเซมหมูปิ้งเรียบเลยนะครับทุกคนโอเคเราจะทำกินก่อนนะครับก็เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเขาก็ทำให้มันเป็นอย่างนี้นะครับข้าวเหนียวผมคิดว่าข้าวเหนียวมันเหมาะสมกับกิมปับมากกว่าเพราะมันนี่มันเหนียวมากๆไงครับเวลาปกติคนก็ได้ทำกิมปับก็ต้องทำข้าวก็มันเหนียวแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ผมคิดว่าเหมาะสมกับมากๆจริงๆเลยแล้วเอาแบบนี้โอเคเนาะแล้วเอาแบบนี้เดี๋ยวต้องอยู่ตรงกลางวางแล้วนี่นะครับไข่แล้วสุดท้ายคือว้าวยาวมากจริงๆเลยอันยาวไปหรือเปล่าเดี๋ยวตัดเร็วๆนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวว้าว่าข้าวเหนียวเป็นแบบนี้ก็ทำกินแบบง่ายๆดีปกติก็มุนแบบนี้มันยากนะครับแต่ใช้ข้าวเหนียวก็มันง่ายจริงๆเลย맛있는데? 오호โอเคทุกคนข้าวเหนียวหมูปิ้งกิมปับเรียบร้อยนะคะทุกคนดูสินะครับกิมปับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับว้าวข้างในมีหมูปิ้งด้วยแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับหมูปิ้งนะครับของลุงอยู่เกาหลีว้าวสุดยอดเลยนะครับทุกคนเห็นไหมว้าวแล้วมีข้าวเหนียวนุ่มนะครับ
ว้าวข้าวเหนียวหมูปิ้งคิมปับเร็วๆนะคะว้าวสุดยอดเลยมีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยแล้วก็คิมปับนะครับคิมปับก็ใช้ข้าวเหนียวกับหมูปิ้งนะครับก็เลยก็อาหารไทยอาหารเกาหลีผสมกันหมดเลยนะครับว่าเสียดายที่ไม่ได้ซื้อแครอทมาใส่ด้วยนะครับถ้าจะมีแครอทก็สีสวยขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็ยังไงก็มันดูดีโอเคเนาะผมก็ผมคิดว่ามาโอเคนะครับต้นแล้วก็หมูปิ้งก็มาสีอ่อนๆแล้วก็เต้อิงปิงก็อิงมันสวยดีปังใช่뭐지? ก็เหมือนกินหมูปิ้งแล้วก็กินกับอันนี้ครับข้าวเหนียวแต่มีเครื่องของเกาหลีก็แล้วก็มันรสชาติเค็มด้วยหวานด้วยแล้วก็มันเปรี้ยวนิดนึงด้วยแล้วมีสาหร่ายใช่ไหมครับสาหร่ายก็มันห่ออยู่ก็เลยก็มันมันบอกยังไงดีรสชาติมันดีกว่านะครับจริงๆเลยนะครับสุดยอดเลยครับแล้วหมูปิ้งด้วยนะครับหมูปิ้งนะโอ้โหห่วงว่าสีอ่อนๆก็เลยก็รสชาติก็วางอันเดือดหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ว้ารู้จักแต่ว่าน้ำให้ดูเห็นไหมว้าวโอเคเนาะต้องให้ดูเห็นไหมจะกินก่อนนะครับนิ่มๆด้วยเรากินปั๊มนะครับทุกคนเห็นไหมหมูปิ้งเห็นไหมครับอร่อยกิมปับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ맛있다.เดี๋ยวจะแบ่งให้พ่อกินด้วยอร่อยมากพ่อทำแน่ๆยายพอดีนะครับคำเดียวก็เดี๋ยว2 วันก็ผมจะให้พ่อจึงด้วยนะครับข้าวเหนียวด้วยนะครับพ่อจะชอบหรือเปล่ากินจบแล้วนะครับว้าววันนี้หิวมากๆจริงๆเลยนะครับว้าวสุดยอดเลยวันนี้ก็ผมถามอาหารไทยกับอาหารเกาหลีผสมกันเลยนะครับว่าอร่อยนะเหมาะสมกันมากด้วยนะครับทุกคนจริงๆเดี๋ยวทุกคนก็ลองทำดูนะครับไม่ยากมากเท่าไหร่ครับง่ายด้วยแล้วก็อร่อยด้วยจริงๆนะครับทุกคนโอเคเนาะว้าวตรงนี้ก็อิ่มมากๆจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะคิดเมนูใหม่ที่อาหารไทยกับอาหารเกาหลีผสมกันด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคนก็รอชมด้วยนะครับโอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับถ้าพอใจวิดีโอคลิปของวันนี้ก็เขียนคอมเมนต์เยอะๆหน่อยแล้วก็กดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยกดกระดิ่งกดแชร์ให้หน่อยนะครับให้กำลังใจผมเยอะๆเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย